คุณกำลังฟัง The Practical Podcast โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ เมื่อไหร่เราถึงควรจะต้องพิจารณาว่ามันจะต้องออกไม่อยากจะพูดอย่างนี้นะแต่ว่าผมว่าด้วยการที่เราเป็นคนทำงานเนี่ยเฮ้ยมันก็ต้องมีสิ่งที่เราต้องพิจารณาเหมือนกันนะว่าสัญญาณเตือนภัยแบบไหนที่มันต้องถึงเวลาที่เราต้องพิจารณาแล้วว่าอยู่ไม่ได้แล้วต้องออกแล้วล่ะผมก็ได้รวบรวมนะครับจากประสบการณ์แล้วก็จากข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เห็นมาเลยว่ามันมีอยู่ประมาณ5ตัวนี่แหละสัญญาณอันตรายนะครับ5สัญญาณอันตรายที่มันเป็นสัญญาณเตือนภัยแล้วที่มาบอกเราว่าถ้ามันเกิดขึ้นนะครับใน5ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อ1ข้อใดหรือว่าเกิดทั้ง5ข้อเฮ้ยมันต้องไปแล้วว่ะเพราะอยู่ต่อมันจะมีแต่แย่กับแย่นะครับเราลองไปดูเลยนะครับว่าข้อไหนตรงกับชีวิตเราบ้างนะครับสัญญาณเตือนภัยข้อแรกนะครับมันเริ่มมีอาการคิดลบบ่อยขึ้นถี่ขึ้นหนักขึ้นแล้วการคิดลบหรือพลังงานคิดลบๆเนี่ยมันมีการส่งผลไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในที่ทำงานอย่างเดียวมันมีการเอากลับไปหรือว่าเก็บไปกลับบ้านด้วยไปกระทบกระเทือนกับชีวิตที่เหลืออยู่ที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหรือกับครอบครัวด้วยอาการคิดลบทั่วไปที่เราเห็นนะครับในที่ทำงานเช่นอาจจะไม่พอใจเพื่อนร่วมงานไม่พอใจเจ้านายหรืออะไรที่มันเกิดแล้วมันทำให้เราเซ็งใช่ไหมครับแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานเป็นได้หมดและอารมณ์พวกนี้ยิ่งเกิดขึ้นเยอะเรื่อยๆมันเป็นการสะสมนะครับมันไม่เหมือนสะสมทรัพย์เนาะมันสะสมความทุกข์ไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สมองเราเจเนเรตเรื่องความทุกข์ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะลามมันจะทำให้เวลาที่เป็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตกระทบไปด้วยเกิดแบบนี้บ่อยๆมันมีผลกระทบทั้งร่างกายและจิตใจนะครับแล้วแบบเนี้ยมันทำให้คุณภาพชีวิตหดหู่อารมณ์ก็ขุ่นมัวแล้วเราจะมีเวลาเอาสมองไปคิดดีๆได้ยังไงนะฮะอาการอย่างนี้ถ้ามันเกิดขึ้นซึ่งทุกอย่างมันมีสาเหตุนะครับแต่ว่าสาเหตุอาจจะหลายอย่างซึ่งผมก็เข้าใจเนาะบางทีอาจจะเจออะไรหนักๆในที่ทำงานบ่อยๆเจ้านายเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ไม่เอาเลยอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องดูถ้าเราอยู่ในสิ่งที่เราต้องเจอแบบนี้เรื่อยๆมันคุ้มกันไหมนะครับบางคนบอกเงินดีอ่ะพี่ไม่อยากออกเงี้ยน้องก็ต้องเลือกเอาว่าสุขภาพจิตเสียกับเงินดีอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับในอนาคตนะฮะหรือในระยะยาวๆเนาะข้อที่2นะครับสัญญาณเตือนภัยอันที่2อยู่ไปอยู่มานานๆเริ่มรู้สึกสบายเว้ยเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าอยู่เป็นเริ่มรู้สึกว่างานมันคุ้นชินอะไรก็จันทร์มารู้เลยว่าต้องทำอะไรมาอังคารรู้เลยว่าต้องวางงานยังไงสัปดาห์หน้ารู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้างอาการแบบนี้มันจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะที่เราคล่องแคล่วหรือว่ารู้หมดแล้วต้องทำอะไรบ้างแต่มันกำลังเป็นสัญญาณบอกเราว่ามันจะเริ่มเกิดอาการน่าเบื่อตามมาเนาะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำงานแล้วมันรู้สึกคุ้นชินทำซ้ำเดิมนานๆอาการเซ็งก็ต้องเกิดขึ้นอาการเบื่องานก็จะต้องมีเขาเรียกว่าอาการออโต้ไพลอตซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วออโต้ไพลอตมันดูเหมือนง่ายเนาะเอาเครื่องขึ้นไปปุ๊บมันบินของมันได้เองแล้วมันก็ลงเองได้อย่างเงี้ยแต่พอชีวิตมันต้องเจอแบบนี้ซ้ำซากมันก็ขาดรสชาติแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรท้าทายมันก็เซ็งอีกพอเซ็งก็จะเฉื่อยจากเดิมที่เคยมีพลังพุ่งพล่านทำไปทำมาก็กลายเป็นคนน่าเบื่อไปซะอย่างนั้นแล้วมันก็จะมีผลกระทบตามมากับคุณภาพของงานเราด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ชีวิตเข้าสู่จุดที่มันรู้สึกว่าชินมันจะมาด้วยอาการชานั้นถ้าเราเจออาการชินมาแล้วปุ๊บพยายามหากิจกรรมอย่างอื่นก็ได้นะครับเปลี่ยนวิธีการทำงานเราอาจจะทำงานในตำแหน่งเดิมก็ได้ไม่เป็นไรแต่อาจจะมีวิธีการใหม่ๆทำให้งานมันออกมาได้ไวมากขึ้นเร็วมากขึ้นหรืองานออกมาด้วยผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิมก็ได้นะฮะเพื่อป้องกันอาการชาที่จะตามมาจากชินนะฮะถัดมาสัญญาณตัวต่อไปตัวที่3นะครับก็คือหนักละมันมีผลกระทบมาจากตัวที่1ก็คือพออารมณ์มันไม่ได้นะครับเริ่มมีอารมณ์ขุ่นมัวพลังงานลบมันเข้ามาเจือปนทำให้สมองเนี่ยไม่อยากไปทำงานอาการตัวนี้ก็คือว่าสัญญาณอันตรายแล้วเมื่อไหร่ที่แล้วแต่เบื่อวันจันทร์ยังเลยว่าวันนี้คือวันอาทิตย์แม่งไม่อยากไปทำงานเลยว่ะเริ่มมีวันจันทร์ก่อนเนาะ
วันอังคารก็คืนวันจันทร์ก็เบื่อวันอังคารอีกโอ้พรุ่งนี้วันอังคารต้องทำงานอีกเบื่ออีกแล้วอะวันพุธอีกพฤหัสอีกศุกร์อาจจะเริ่มดีหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวก็วันหยุดอีกแล้วใช่ไหมอารมณ์เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกิดจากการไม่อยากไปทำงานเนี่ยผมว่าจิตใต้สำนึกลึกๆเนี่ยมันต้องมีประเด็นอะไรที่สะสมมานะครับซึ่งมันน่าจะมีผลมาจากเรื่องของการคิดลบหรือมีพลังงานลบที่เกิดจากประเด็นที่เรามีผลกระทบจากเพื่อนร่วมงานก็ดีหรือเจ้านายก็ดีอันนี้ก็พูดกลางๆเนาะซึ่งประเด็นเหล่านี้อย่าไปโทษเพื่อนร่วมงานหรืออย่าไปโทษเจ้านายอย่างเดียวล่ะมันก็อาจจะมาจากเราก็เป็นผู้ร่วมก่อเหตุด้วยเช่นเดียวกันการสะสมอะไรพวกนี้ไปมากๆก็จะทำให้เราไม่อยากไปทำงานพอเราไม่อยากไปทำงานอารมณ์มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับไปถึงที่ทำงานก็หน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่หรือว่าอารมณ์ก็ไม่ได้พอไปถึงที่ทำงานควบคุมอารมณ์ไม่ได้อีกปัญหาก็มาอีกมันก็กลายเป็นวงจรอุบาทไงอารมณ์ไม่ดีเก็บกลับบ้านตื่นเช้ามาก็อารมณ์ไม่ดีไม่อยากไปทำงานอีกพอไปทำงานก็มีปัญหาอีกอารมณ์ไม่ดีใส่กันอีกก็วนไปวนมาก็ทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขนะครับสัญญาณตัวนี้โคตรอันตรายตัวที่4นะครับสัญญาณอันตรายตัวต่อไปก็คือมันก็มีผลกระทบตามกันมากันหมดนะฮะเมื่อมีความคิดลบๆเกิดขึ้นเมื่อไม่อยากทำงานเมื่อทำงานจนชินชาอาการสัญญาณตัวที่4ก็จะเกิดความผิดพลาดจากการทำงานเนี่ยก็จะเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆเกิดขึ้นบ่อยๆก็มันมาจากอารมณ์ไม่ดีทำงานซ้ำแล้วซ้ำอีกพอทำงานซ้ำๆใจก็คิดว่ากูทำมาทั้งชีวิตละคุ้นชินเรื่องนี้มาละไม่จำเป็นต้องไปดูรายละเอียดมันมากความผิดพลาดก็เกิดขึ้นครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยความผิดพลาดจะเกิดขึ้นเล็กๆแต่เล็กๆหลายๆเล็กๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ความซวยก็จะมาเยือนเราได้นะครับอันนี้คือแน่ๆเลยนะครับสัญญาณเตือนภัยตัวสุดท้ายนะครับสิ่งแวดล้อมอันนี้สำคัญเพราะเป็นบริบทรวมที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในที่ทำงานหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าตั้งแต่เราเรียนจบมาเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย1 ใน 3ของชีวิตเรานะครับตั้งแต่เราจบมาจนถึงเกษียณเนี่ย1 ใน 3เวลาเราหมดไปกับในที่ทำงานดังนั้นถ้าสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานเราไม่ดีนะครับหรือสิ่งแวดล้อมเป็นพิษมันก็ไม่มีความสุขอยู่ดีแล้วเราจะอยู่ได้เหรอครับกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษเดิมทีเราเป็นคนใสๆแบ๊วๆไม่ได้มีเป็นพิษเป็นภัยกับใครแต่ถ้าเราอยู่กับท่ามกลางของคนที่มันเป็นแบบเนี้ยมันก็ไม่พ้นนะครับเราก็ต้องกลายเป็นวัตถุมีพิษในที่ทำงานไปโดยปริยายก็ต้องถูกเขากลืนกินอ่ะแต่ถ้าเรามาแข็งขืนมันก็ต้องถูกเจือปนด้วยวัตถุเป็นพิษแน่นอนแล้วเราจะอยู่ยังไงนะครับสรุปง่ายๆนะครับสัญญาณเตือนภัย5ตัวนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ตัวแรกคิดลบมันผ่านจากคิดลบที่ทำงานก็จะไปคิดลบต่อที่บ้านแล้วมันพาชีวิตพังแน่นอนหรือสัญญาณที่ทำงานคุ้นชินมานานชินชาชินจนเป็นชานะครับหรือว่าจะเรียกว่าคอมฟอร์ตโซนก็ว่าได้เมื่อไหร่ที่เข้าสู่ภาวะนี้อันตรายนะครับแล้วก็ตัวถัดมานะครับสัญญาณตัวที่3ก็คือว่าเฮ้ยไม่อยากไปทำงานแล้วอารมณ์ไม่อยากไปทำงานทีๆเนี่ยมาละสัญญาณอันตรายแล้วสัญญาณตัวที่4ความผิดพลาดจากการทำงานทั้งที่ทำงานเรื่องนี้มานานความผิดพลาดเริ่มมาทีๆยิบๆเนี่ยมันแสดงถึงการไม่ระแวดระวังมันมาจากการที่เราคุ้นชินแล้วเราก็มั่นใจแล้วก็ย่ามใจและมันอาจจะมาจากความคิดลบๆที่สะสมมานานบอกกับตัวเราเองในสมองตลอดเวลาไม่ต้องไปใส่ใจหรอกทำแม่งแค่นี้ก็พอเอาแค่พอผ่านนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงมันมีผลกระทบมาจากตัวที่5ด้วยก็คือเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นลบนะครับผมไม่รู้นะครับว่าถ้าเราฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยลองติ๊กกันดูว่าเราโดนกันกี่ข้อนะครับจริงๆแล้วโดนแค่ข้อเดียวนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าทุกข้อมันมีผลกระทบซึ่งกันและกันแต่ถ้าเกิดบอกว่าโอ้โหผมโชคดีมากเลยอะโดน5ข้อเลยเนี่ยเราควรจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเพราะถ้าเรายังเลือกที่จะอยู่กับที่ปัจจุบันที่มี5ข้อนี้ชีวิตเราอย่าเรียกว่าไปไม่ถึงไหนแล้วครับเรียกว่าจมลงดินแน่นอนนะครับผมก็เป็นห่วงจริงๆนะครับไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อในที่ทำงานจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์เลือกได้เสมอสิ่งที่เราเลือกอย่าไปกังวลว่าที่ใหม่มันจะเป็นยังไงนะครับขอให้กังวลดีกว่าว่าที่เก่าเนี่ยมันแย่อยู่แล้วเนี่ยการออกจากที่เก่าไปเพื่อไปลุ้นกับที่ใหม่น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าจมอยู่กับสัญญาณที่ว่ามาทั้งหมดสุดท้ายชีวิตเป็นของเราครับถ้าเราเลือกที่จะอยู่
กับสิ่งที่มีปัญหานั่นหมายความว่าเรายอมรับกับชะตากรรมนี้แล้วแต่ถ้าวันนี้เราคิดว่ารับไม่ได้แล้วกับที่มันเป็นอยู่กล้าเปลี่ยนแปลงครับและก็เปลี่ยนแปลงก่อนมันก็ได้ประโยชน์กับเรามากกว่าเอาไว้ติดตามกันตอนต่อไปนะครับตอนหน้าจะมีอะไรดีๆหรือมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับกล้าเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามฟัง The Practical Podcast โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่สนับสนุนโดย AP ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แถวหน้าในไทย